หญิงชรากับม้าวิเศษ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางป่าทึบ ชาวบ้านใช้ชีวิตเรียบง่ายสงบสุขจนวันหนึ่งมีหญิงชราลึกลับคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับม้าสีขาวตัวงามไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของนางแต่สิ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันก็คือนางมีสีหน้าเศร้าโศกแต่แฝงด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาท่านผู้นำหมู่บ้านข้ามาขออาศัยพักพิงในหมู่บ้านของท่านสักระยะหนึ่งจะได้หรือไม่ข้าจะไม่รบกวนนานหรอกจะรีบออกเดินทางต่อเมื่อถึงเวลาเออข้าก็ไม่รู้ว่าจะอนุญาตได้หรือไม่นะเพราะเราไม่เคยรับคนแปลกหน้ามาพักอาศัยอยู่เลยหากท่านมาค้าขายหรือมาทำธุระก็คงไม่มีปัญหาหรอก ท่านไม่ต้องกังวลไปหรอกข้าจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครข้าขอแค่ที่ซุกหัวนอนก็พอข้าไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากยาสมุนไพรรักษาโรคเล็กๆน้อยๆเท่านั้นน่าสนใจจริงเอาละหากเป็นเช่นนั้นก็คงไม่มีปัญหาอะไรท่านสามารถอาศัยอยู่ที่กระท่อมร้างชายป่าทางด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านนี้ได้ที่นั่นเงียบสงบเหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอย่างดีหญิงชราขอบคุณอย่างซาบซึ้งแล้วจูงม้าเดินจากไปอย่างเชื่องช้าคนในหมู่บ้านเริ่มซุบซิบถึงความลึกลับของแขกแปลกหน้าบ้างก็สงสัยบ้างก็หวั่นเกรงแต่ก็ไม่มีใครกล้าถามไถ่มากนัก 1 สัปดาห์ผ่านไปเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นเมื่อลูกชายของผู้นำหมู่บ้านล้มป่วยด้วยโรคประหลาดไม่มีใครรู้วิธีรักษาหมอยาประจำหมู่บ้านเองก็จนปัญญาแต่แล้วหญิงชราผู้ลึกลับก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมห่อยาสมุนไพรในมือข้าได้ยินข่าวมาว่าบุตรชายของท่านป่วยถ้าไม่รังเกียจข้าขอเข้าไปรักษาดูสักครั้งจะได้หรือไม่ ขอบคุณท่านผู้เฒ่าคงต้องรบกวนท่านแล้วหญิงชราเข้าไปในห้องของผู้ป่วยนางป้อนยาและทายาจนดึกดื่นในที่สุดไข้ของเด็กหนุ่มก็ลดลงและอาการดีขึ้นเรื่อยๆจนฟื้นขึ้นมาราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นผู้นำหมู่บ้านปลื้มปิติจนน้ำตาไหลสั่งจัดงานเลี้ยงใหญ่เพื่อเป็นการขอบคุณท่านผู้เฒ่าข้าซาบซึ้งในบุญคุณของท่านเหลือเกินท่านผู้เฒ่าขอจงบอกความต้องการมาเถิดข้าจะจัดหามาให้ทุกประการเลยข้าไม่ต้องการสิ่งใดหรอกการได้ช่วยเหลือผู้อื่นคือสิ่งที่ข้าปรารถนาข้าขออยู่ในหมู่บ้านนี้ต่อไปจนกว่าจะถึงเวลาไปก็เพียงพอแล้วละถ้าเช่นนั้นก็ตามแต่ท่านเถิดขอให้ถือว่าที่นี่คือบ้านของท่านเองแต่ว่าข้าสงสัยอยู่อย่างนะว่าม้าของท่านนั้นมีที่มาอย่างไรยายถึงได้ผูกพันมันนักหญิงชรายิ้มอย่างเศร้าส้อยนางลูบหัวม้าขาวของนางเบาๆก่อนจะหันไปตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือม้าของข้าตัวนี้เป็นสหายเดียวที่ข้ามีมันเฝ้าติดตามข้ามานานแสนนานทั้งยามสุขยามทุกข์ข้าก็จะมีมันไม่ทอดทิ้งข้าเลยขอให้ท่านไม่ต้องกังวลไปมันจะไม่สร้างความเดือดร้อนอย่างแน่นอนนับแต่นั้นมาหมอยาผู้เฒ่าก็เข้ามามีบทบาทสำคัญในหมู่บ้านนางรักษาโรคภัยให้ชาวบ้านอย่างเต็มที่ในขณะเดียวกันก็มักจะพบนางนั่งคุยกับม้าคู่ใจอยู่เสมอทุกครั้งที่ขี่ม้าออกจากหมู่บ้านเพื่อเก็บสมุนไพรองครักษ์ของข้าเจ้าคงต้องอดทนอีกสักหน่อยนะ
วันแห่งคำสาปจะถูกปลดปล่อยใกล้เข้ามาแล้ว เราจะได้กลับสู่ร่างเดิมพดุงความยุติธรรมให้แก่แผ่นดินนี้ขอเพียงแค่ว่า เราจะต้องเร่งตามหาเด็กสาวผู้นั้นให้เจอมิฉะนั้นทุกอย่างอาจจะสายเกินไปเวลาผ่านไปผู้คนยิ่งสังเกตเห็นความผิดปกติหลายอย่างจากหญิงชราผู้นี้บางวันนางก็ดูแก่ชราแทบจะเดินไม่ไหวแต่อีกวันก็กลับแข็งแรงราวกับหญิงสาววัย20บางครั้งท่านผู้เฒ่าก็ปรุงยาหรือทำพิธีกรรมบางอย่างก็ดูเหมือนว่าดวงตาของนางจะเปล่งประกายวาววับประหลาดคล้ายกับมีพลังอำนาจบางอย่างแฝงอยู่แต่มันขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีก็จะดับวูบไปเหมือนปกติแล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นในคืนพระจันทร์เต็มดวงอันเป็นคืนเดียวกันกับที่หญิงชราปรากฏตัวในหมู่บ้านเป็นครั้งแรกทุกคนถูกปลุกให้ตื่นจากเสียงม้าร้องดังลั่นแสงสว่างสีนวลจากดวงจันทร์ส่องประกายเจิดจ้าหลายคนเห็นว่ากระท่อมของหมอผู้เฒ่ามีแสงประหลาดสาดส่องเข้ามาเงาร่างของหญิงสาวและชายหนุ่มร่ายรำวนเวียนอยู่ภายในผู้คนพากันวิ่งไปมุงดูที่เกิดเหตุทว่าภาพที่ปรากฏกลับเป็นเพียงหมอผู้เฒ่าที่ยืนอยู่หน้ากระท่อมตามปกติโดยมีม้าขาวยืนนิ่งอยู่ข้างๆแต่สิ่งที่แปลกไปคือใบหน้าของนางดูอ่อนเยาว์ลงอย่างเห็นได้ชัดผิวพรรณผุดผ่องจนหน้าตะลึงสายตาราวกับสตรีผู้สูงศักดิ์ในวังชาวบ้านพากันจ้องมองอย่างไม่เชื่อสายตาก่อนที่หญิงชราจะค่อยๆกลับสู่โหมดอัญชราภาพเหมือนเดิมผู้คนเริ่มสงสัยและหวาดระแวงบางคนกระซิบกระซาบว่าสิ่งที่เห็นคืออาถรรพ์ของปีศาจร้ายคืนนั้นทุกคนจึงแยกย้ายกันกลับบ้านไปอย่างอึดอัดทิ้งคำถามมากมายไว้เบื้องหลังขณะที่ผู้คนหลับไหลหญิงชรากลับนอนไม่หลับนางมองดูดวงจันทร์อย่างครุ่นคิดก่อนจะหันมาพูดกับม้าคู่ใจเบาๆคืนนี้ข้ารู้สึกถึงพลังคำสาปที่อ่อนแรงลงยิ่งวันเวลาผ่านไปตัวตนที่แท้จริงของเราก็จะยิ่งปรากฏชัดขึ้นบางทีการปลดปล่อยคำสาปอาจใกล้เข้ามาแล้วก็ได้นะนางลูบศีรษะม้าเบาๆสายตาทอประกายอย่างมีความหวังทว่ายังเจือจางความกังวลอยู่ไม่น้อยเพราะนางรู้ดีว่าอุปสรรคที่แท้จริงยังรออยู่เบื้องหน้าการปลดปล่อยคำสาปได้อย่างสมบูรณ์จำเป็นต้องตามหาบางสิ่งที่สำคัญยิ่งมาประกอบมิเช่นนั้นความพยายามทั้งหมดก็จะสูญเปล่าหญิงชรามองออกไปนอกหน้าต่างสายตามุ่งมั่นราวกับจะมองทะลุผ่านความมืดก่อนจะเอ่ยกับตนเองว่าไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรข้าก็จะต้องทำให้สำเร็จเพื่อชาวบ้านที่บริสุทธิ์เหล่านี้เพื่อแผ่นดินของข้าและเพื่อเจ้าผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขของข้ามาโดยตลอดหลังจากเหตุการณ์ประหลาดในคืนนั้นชาวบ้านเริ่มรู้สึกหวาดระแวงท่านผู้เฒ่ามากขึ้นทุกทีแม้จะเกรงใจในบุญคุณแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าแท้จริงแล้วนางเป็นผู้ใดมีความเป็นมาอย่างไรวันหนึ่งเรื่องราวก็บานปลายเมื่อมีข่าวลือว่าลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านอีกคนหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและมีคนเห็นว่าก่อนหน้านั้นเด็กสาวเคยถูกหมอผู้เฒ่าเรียกตัวไปคุยที่กระท่อมเป็นการส่วนตัวผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านอีกหลายคนจึงพากันไปที่กระท่อมของผู้เฒ่าชราเพื่อถามไถ่ถึงเบาะแสการหายตัวไปของเด็กสาวแต่กลับพบว่าหมอผู้เฒ่ากำลังเตรียมตัวเก็บข้าวของจากไปท่านผู้เฒ่าข้าอยากถามว่าท่านพาตัวลูกสาวของข้าไปไว้ไหน
ท่านผู้ใหญ่ข้าไม่เข้าใจว่าท่านกำลังพูดถึงเรื่องอะไรข้าไม่ได้ลักพาตัวลูกสาวของท่านไปเลยอย่ามาปฏิเสธหน่อยเลยนะพวกข้าเห็นชัดๆว่าเจ้าเรียกนางเข้าไปพบในกระท่อมแล้วนางก็หายไปเลยนี่เจ้าก็กำลังขนข้าวของหนีใช่ไหมล่ะผู้คนเริ่มส่งเสียงโวยวายขึ้นบางคนก็คว้าไม้กะว่าจะตีท่านผู้เฒ่าคนนั้นแต่นางก็สงบนิ่งไม่หวั่นเกรงแต่อย่างใดทันใดนั้นเสียงฝีเท้าม้าก็ดังขึ้นปรากฏชายชะกันในชุดเกราะเต็มยศนำขบวนทหารเข้ามาล้อมกระท่อมเขาก้าวลงมาด้วยสีหน้าที่ขึงขังทุกคนพากันเงียบกริบสังเกตเครื่องแต่งกายของทหารคล้ายว่าจะมาจากราชสำนักเจ้าคือหญิงชราผู้นั้นใช่หรือไม่ที่มีชื่อว่าอาริยาองค์หญิงแห่งแคว้นผู้ทรยศซึ่งถูกกษัตริย์ทรงสาปเอาไว้เมื่อได้ยินคำถามนั้นชาวบ้านต่างพาการงนงงและกระซิบกันใหญ่ส่วนหญิงชรากลับยิ้มขมขื่นก่อนจะตอบไปโดยน้ำเสียงที่หนักแน่นใช่ข้าคืออาริยาเจ้าหญิงแห่งแคว้นผู้โชคร้ายถูกกล่าวหาว่าทรยศต่อบัลลังก์และต้องถูกคำสาปให้มีชีวิตอมตะในร่างชราภาพเช่นนี้ท่านจะจับข้าไปลงโทษอย่างนั้นหรือองค์หญิงอย่าได้เอะอะไปเลยข้ามาเพื่อแจ้งข่าวดีตั้งหากฟาบาทได้ทรงยกโทษให้ท่านแล้วและปรารถนาให้ท่านกลับสู่ราชสำนัก หลังจากที่ทรงสาปและขับไล่ข้าจนได้รับความทุกข์ทรมานมานับ10 ปีตอนนี้จะมาบอกว่าให้อภัยข้างั้นหรือข้าไม่เชื่อหรอกโปรดอย่าปฏิเสธเลยองค์หญิงมิฉะนั้นขณะที่ทุกฝ่ายกำลังตึงเครียดเสียงตะโกนของเด็กสาวก็ดังขึ้นมาจากหลังกระท่อมร่างของหญิงสาวลูกสาวผู้ใหญ่บ้านกำลังถูกทหารคนหนึ่งจับกุมเอาไว้ลูกพ่อปล่อยลูกสาวข้าเดี๋ยวนี้นะไม่เช่นนั้นข้าไม่ไว้หน้าแน่ ฮ่าข้าหาได้กลัวคำขู่ของเจ้าไม่เด็กคนนี้คือกุญแจสำคัญในการปลดคำสาปขององค์หญิงนั่นเองหากนางยังขัดขืนไม่ยอมกลับวังข้าก็จะจัดการเด็กคนนี้ซะพอพูดจบก็จ่อดาบไปที่ลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านขณะที่หญิงชราก้มหน้านิ่งสองมือกำหมัดแน่นกระทั่งในที่สุดนางก็เงยหน้าขึ้นสบตานายทหารอย่างเด็ดเดี่ยวแล้วก็กล่าวขึ้นว่าก็ได้ข้ายินดีจะยอมกลับไปกับพวกท่านแต่โปรดอย่าทำร้ายเด็กบริสุทธิ์เลยทุกคนอึ้งไปตามๆกันองค์หญิงผู้นี้ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกกล่าวหาว่าทรยศต่อแผ่นดินแท้จริงแล้วนางมีหัวใจที่กล้าหาญและเสียสละและรักความถูกต้องความยุติธรรมนางยอมแลกชีวิตตนเพื่อปกป้องลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านผู้ซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นการเปิดเผยตัวตนของนางในครั้งนี้ทำให้ทุกคนเห็นว่าแท้จริงแล้วใครกันแน่คือตัวร้ายที่แท้จริงหลังจากยินยอมกลับไปกับทหารองค์หญิงอาริยาในร่างหญิงชราก็กลับมาที่ราชสำนักท่ามกลางสายตาของข้าราชบริพารแต่องค์หญิงก็ไม่ได้สะทกสะท้านต่อสิ่งใดอีกต่อไปแล้วท่านพี่หม่อมฉันไม่เคยคิดทรยศต่อแผ่นดินเลยแม้แต่นิดเดียวทุกอย่างล้วนเป็นแผนการของกลุ่มอำมาตย์ผู้ชั่วร้ายทั้งสิ้นหม่อมฉันแค่ไม่ยอมสมรู้ร่วมคิดจึงถูกใส่ร้ายและถูกลงโทษด้วยคำสาปอันร้ายกาจเช่นนั้นหรือน้องหญิง
ข้าก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเหตุใดเจ้าจึงตัดสินใจทำเรื่องเช่นนั้นที่แท้ก็เพราะเจ้ากำลังถูกลอบทำร้ายงั้นข้าขอโทษเจ้าจริงๆที่ไม่ยอมรับฟังเจ้านะพอได้รู้ความจริงองค์ราชาก็เรียกลูกสาวผู้ใหญ่บ้านมาเป็นพยานยืนยันแต่แล้วก็มีเสียงทหารตะโกนออกมาฟาบาทเกิดเหตุร้ายขึ้นแล้วเด็กสาวถูกชิงตัวไปโดยพวกอมาตย์ตอนนี้พวกมันกำลังจะเผาวังทั่วแล้วพะยะค่ะทันใดนั้นควันไฟก็พวยพุ่งเข้ามายังห้องนอนเหล่าองครักษ์ที่แอบเป็นพวกพ้องกบฏต่างพากันบุกเข้ามาด้วยอาวุธครบมือสถานการณ์ชักไม่สู้ดีแล้วแต่แล้วปาฏิหาริย์ก็บังเกิดขึ้นเมื่อม้าขาวที่มากับหญิงชรากลายเป็นชายหนุ่มรูปงามสวมชุดเกราะอันแวววับพร้อมดาบอันร้อนแรงในมือเขาขว้างดาบต่อสู้กับกลุ่มกบฏอย่างไม่หวั่นเกรงพวกเจ้ากล้าดียังไงใช้กลลวงทำร้ายองค์หญิงพวกข้าไม่ยอมให้เจ้ามาทำร้ายชีวิตใครอีกต่อไปแล้วสุดท้ายแล้วฝ่ายองค์หญิงก็ได้รับชัยชนะเหล่าอมาตย์ผู้ชั่วร้ายก็ล้วนถูกจัดการโดยชายหนุ่มม้าขาวส่วนตัวนางเองก็หันไปช่วยลูกสาวผู้ใหญ่บ้านไว้ได้ทันเมื่อทุกอย่างสงบลงองค์ราชาจึงเชิญองค์หญิงและชายหนุ่มม้าขาวเข้าเฝ้าอีกครั้งน้องหญิงเจ้าคือผู้กล้าหาญและยืนหยัดในความถูกต้องข้าภูมิใจในตัวเจ้ามากและนี่คงเป็นการตอบแทนบุญคุณที่สมควรที่สุดแล้วนั่นก็คือการปลดปล่อยคำสาปกลับสู่ร่างเดิมที่สง่างามเป็นองค์หญิงแห่งแคว้นผู้ทรงเกียรติและศักดิ์ศรีพูดจบองค์ราชาก็หยิบไม้กายสิทธิ์ที่ได้รับการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษร่ายคาถาโบราณถอนคำสาปช้าๆร่างขององค์หญิงอาริยากลับมาอ่อนเยาว์จนกลายเป็นหญิงสาวผู้งดงามดั่งเทพธิดาเสื้อผ้าขาดวินกลับกลายเป็นชุดอันวิจิตรพิสดารนางมองชายหนุ่มคนสำคัญด้วยสายตาที่เปี่ยมสุขท่านองครักษ์ของข้าเจ้าก็หลุดพ้นจากคำสาปเช่นกันในที่สุดเราก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งองค์หญิงข้าขอสาบานว่าจะปกป้ององค์หญิงตราบจนลมหายใจสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็โผล่เข้าสวมกอดกันแน่นท่ามกลางเสียงเฮลั่นกึกก้องผู้คนที่ได้เห็นความรักที่ยิ่งใหญ่ของทั้งสององค์ราชาก็ยิ้มทั้งน้ำตารู้สึกปลาบปลื้มที่สามารถถ่ายถอนความผิดพลาดและคืนความสุขให้น้องสาวได้ทันจากนั้นพระองค์จึงมอบบัลลังก์ให้องค์หญิงอาริยาปกครองแคว้นต่อโดยมีองครักษ์ผู้ภักดีและลูกสาวผู้ใหญ่บ้านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นข้าหลวงคนสนิทร่วมด้วยช่วยขับเคลื่อนอาณาจักรไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนับแต่นั้นมาตำนานรักอมตะของหญิงชรากับม้าวิเศษก็ถูกกล่าวขานจากรุ่นสู่รุ่นให้เป็นอุทาหรณ์ว่าไม่มีอิทธิฤทธิ์ใดยิ่งใหญ่ไปกว่าความรักความจริงใจความกล้าหาญที่จะปกป้องในสิ่งที่ถูกต้องแม้จะต้องทนทุกข์เพียงใดก็ตามเพราะท้ายที่สุดแล้วความสุขและความยุติธรรมจะเป็นของผู้ที่ยืนหยัดมาจนถึงที่สุดเสมอจบบริบูรณ์ณหมู่บ้านชายทะเลแห่งหนึ่งมีชาวประมงชื่อว่าโกศลเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายกับภรรยาและลูกสาวอีก1 คนวันหนึ่งขณะที่โกศลออกไปหาปลาขณะที่โกศลกำลังหย่อนอวนลงไปในทะเลเขาก็สังเกตเห็นวัตถุแปลกปลอมลอยอยู่ไม่ไกลจึงใช้ไม้พายดึงเอาวัตถุนั้นขึ้นมาดูโอ้โหนี่มันตะเกียงใช่ไหมเนี่ยถึงจะเก่าไปหน่อยแต่ก็ยังใช้ได้น่ะเอาไว้ส่องสว่างตอนไปตกปลาดีกว่าเมื่อกลับถึงบ้าน
โกศลก็ลองจุดตะเกียงทันใดนั้นควันหนาทึบสีขาวก็ลอยพวยพุ่งออกมาจากปากตะเกียงค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นรูปร่างของชายชราคนหนึ่งเจ้าผู้ถือตะเกียงนี้จงตั้งคำถามมาแล้วเจ้าจะพบกับความจริงที่เจ้าปรารถนาโกศลอาปากค้างไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองนี่มันเรื่องอะไรกันข้ากำลังฝันไปใช่หรือเปล่าไม่ใช่ความฝันเจ้ากำลังถือตะเกียงแห่งความจริงอยู่มันจะนำทางเจ้าไปสู่คำตอบจงถามมาสิ่งที่เจ้าอยากรู้โกศลครุ่นคิดอยู่ครู่ใหญ่สิ่งที่เขาอยากรู้ที่สุดในตอนนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของลูกสาวของเขาลูกสาวของข้าหายตัวไปนานแล้วข้าควรจะไปตามหาเธอที่ไหนดีบอกข้ามาทีเถอะจงเดินทางไปทางทิศตะวันตกระหว่างทางเจ้าอาจจะเผชิญความจริงที่ไม่สวยงามนักแต่ก็อย่าหวั่นไหวมุ่งหน้าต่อไปแล้วเจ้าจะได้พบกับคำตอบที่กำลังตามหาอยู่หลังจากนั้นร่างของผู้พิทักษ์ก็ค่อยๆจางหายเข้าไปในตะเกียงดังเดิมทิ้งให้โกศลยืนงงงวยกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าแต่เขาก็ไม่รีรอตัดสินใจออกเดินทางตามหาลูกสาวทันทีด้วยความหวังว่าตะเกียงวิเศษนี้จะนำพาเขาไปพบกับเธอได้โกศลมุ่งหน้าสู่ทิศทางที่ผู้พิทักษ์ในตะเกียงนั้นบอกไว้เขาไม่อาจรู้ได้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะพาเขาไปพบเจออะไรบ้างแต่โกศลมั่นใจว่าหากยึดมั่นในความจริงและความรักที่มีต่อลูกท้ายที่สุดแล้วเขาจะต้องได้กลับมาพบเจอกับลูกอีกครั้งเส้นทางอันยากลำบากกำลังรออยู่เบื้องหน้าแต่เขาก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปอย่างไม่ย่อท้อโกศลเก็บตะเกียงวิเศษใส่ย่ามพร้อมเสบียงอาหารและน้ำดื่มสำรองเล็กน้อยเขาไม่รู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะยาวนานแค่ไหนแต่ก็พร้อมจะทุ่มเทเพื่อตามหาลูกสาวให้ได้ไม่ว่าจะต้องผ่านอะไรไปบ้างข้าก็จะไม่ยอมแพ้ต้องพาลูกสาวกลับบ้านให้ได้เขาก้าวเดินออกจากบ้านด้วยความมุ่งมั่นความกังวลใจผสมปนเปกับความหวังโกศลไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนตะเกียงที่ได้มาราวกับเป็นลางบอกเหตุว่าเขากำลังได้พบสิ่งที่ตามหาระหว่างเดินทางโกศลก็ได้พบกับชาวบ้านที่ออกมาทำงานตามไร่นาพวกเขาทักทายอย่างเป็นกันเองเมื่อเห็นคนแปลกหน้าเดินผ่านมาสวัสดีครับลุงวันนี้จะไปไหนแต่เช้าครับลุงจะไปตามหาลูกสาวน่ะไม่รู้ว่าเมื่อไรจะได้กลับมาแต่ถ้าใครเห็นดอกแก้วผ่านมาก็ช่วยบอกเขาหน่อยนะตกลงครับลูกสาวลุงชื่อดอกแก้วใช่ไหมครับได้ครับผมจะคอยเป็นหูเป็นตาให้แล้วก็ขอให้ลุงโชคดีนะครับหวังว่าจะได้พบกับลูกสาวเร็วๆนี้คำอวยพรดีๆจากเพื่อนบ้านทำให้โกศลรู้สึกอุ่นใจและมีกำลังใจมากขึ้นเขาเดินทางต่อไปในใจนึกขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงยิ่งเดินไกลออกไปจากหมู่บ้านทัศนียภาพรอบตัวก็ยิ่งเปลี่ยนไปจากท้องทุ่งกว้างสุดลูกหูลูกตาสู่ป่าทึบที่เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่โกศลเดินลุยป่าฝ่าดงไปเรื่อยๆข้ามลำธารและหุบเหวพักดื่มน้ำสักหน่อยดีกว่าตะวันจะตกดินแล้วเขาหยุดพักที่ใต้ร่มไม้เปิดย่ามหยิบเสบียงและน้ำดื่มออกมาขณะที่กำลังจะหยิบตะเกียงออกมาดูเสียงพูดคุยกันจอแจของเด็กชาย2 คนก็ดังแว่วมาจากลำธารว้าวตกปลาได้ตัวใหญ่เลยเอากลับไปอวดพ่อดีกว่าจริงๆด้วยดีใจจังป่านนี้ไม่รู้ว่าดอกแก้วจะรู้ข่าวหรือเปล่านะเห็นบอกว่าจะไปทำงานที่ไหนสักแห่งหายเงียบไปเลยโกศลผุดขึ้นอย่างรวดเร็วไปยืนใกล้ๆลำธารเพื่อฟังเด็กทั้งสองพูดคุยกันหัวใจเต้นระรัวเมื่อได้ยินชื่อลูกสาวเจ้าหนูทั้งสองดอกแก้วที่หนูพูดถึงน่ะเป็นลูกสาวของลุงเองว่าแต่พวกเจ้าเจอดอกแก้วที่ไหนหรือแต่เด็กทั้งสองตกใจที่เห็นผู้ใหญ่คนแปลกหน้า
จึงรีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วทิ้งให้โกศลยืนเซ่อได้แต่มองจนลับสายตาโกศลมีความหวังเพิ่มขึ้นหลายเท่ารู้แล้วว่าลูกสาวยังปลอดภัยดีเขาเร่งฝีเท้าก้าวเดินต่อไปไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเลยสักนิดตราบใดที่ยังไม่ได้พบกับดอกแก้วโกศลเดินทางต่อไปอีกหลายวันผ่านหุบเขาลำธารหมู่บ้านเล็กๆหลายแห่งเขาพยายามสอบถามชาวบ้านที่เจอระหว่างทางถึงลูกสาวของเขาแต่ก็ไม่มีใครเคยเห็นดอกแก้วสักคนต้องมีใครสักคนรู้จักลูกสาวเราบ้างแน่ๆแต่ทำไมไม่เจอสักทีนะในที่สุดหลังจากผจญภัยมานานโกศลก็มาถึงเมืองใหญ่แห่งหนึ่งเขาตื่นตาตื่นใจกับความคึกคักและผู้คนที่พลุกพล่านไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนโอ้โหที่นี่ผู้คนมากมายเลยต้องมีใครสักคนรู้จักดอกแก้วแน่ๆหรือว่าเคยเห็นเธอผ่านไปบ้างต้องลองไปถามดูสักหน่อยแล้วโกศลเข้าไปสอบถามคนแล้วคนเล่าบ้างก็ไม่เคยเห็นบ้างก็จำไม่ได้จนกระทั่งไปเจอชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังนั่งเล่นพิณอยู่ข้างถนนใบหน้าของเขาดูคุ้นหน้าคุ้นตาราวกับเคยรู้จักมาก่อนขอรบกวนถามอะไรสักหน่อยจะได้ไหมพ่อหนุ่มเธอเคยเห็นเด็กผู้หญิงที่ชื่อดอกแก้วผ่านมาทางนี้บ้างไหมดอกแก้วเมื่อไม่กี่วันผมเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งกับพ่อค้าเศรษฐีนั่งรถม้าผ่านไปแต่จำหน้าแม่นๆไม่ได้อาจจะใช่คนเดียวกันกับที่ลุงตามหาก็ได้นะโกศลถอนให้ใจยาวหยิบภาพวาดใบหน้าลูกสาวออกมาจากย่ามเหมือนอย่างนี้หรือเปล่าพ่อหนุ่มที่พ่อหนุ่มเห็นน่ะก็คล้ายๆนะครับรู้แค่ว่าพ่อค้าคนนั้นมีบ้านอยู่ทางทิศตะวันตกไปตามถนนสายนั้นเรื่อยๆก็จะเจอครับขอบใจมากนะพ่อหนุ่มเมื่อแสงตะวันค่อยๆจางลงเงามืดของค่ำคืนก็เริ่มคืบคลานเข้ามาโกศลเดินหาที่พักในเมืองพบว่ามีห้องว่างในโรงแรมแห่งหนึ่งจึงเดินเข้าไปเช็คอินห้องพักรีบอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดสดชื่นก่อนจะนอนลงบนเตียงที่นุ่มสบายแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องผ่านม่านหน้าต่างปลุกให้โกศลตื่นจากห้วงนิทราเขารีบลุกขึ้นเก็บข้าวของใส่ย่ามคว้าตะเกียงวิเศษออกเดินทางต่อทันทีมุ่งหน้าสู่ทิศทางที่ชายหนุ่มเมื่อวานนั้นบอกไว้วันนี้ต้องไปให้ถึงบ้านเศรษฐีให้ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องเจอลูกให้จงได้ระหว่างทางโกศลก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายทั้งสายฝนที่โหมกระหน่ำหนทางที่ขรุขระเป็นโคลนแต่เขาก็ไม่ย่อท้อก้าวฝ่าไปให้ถึงจุดหมายจวบจนเห็นบ้านหลังใหญ่โตปรากฏขึ้นเบื้องหน้านั่นไงต้องใช่บ้านหลังนี้แน่ๆลูกข้าต้องอยู่ที่นี่เขาเร่งฝีเท้าเข้าไปใกล้จนมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูใหญ่ค่อยๆ ยกมือขึ้นเคาะประตูอย่างใจจดใจจ่อครู่ใหญ่ประตูก็ถูกเปิดออกชายสูงวัยร่างท้วมในชุดผ้าไหมหรูหราก็ปรากฏกายขึ้นมองมาที่โกศลอย่างครุ่นคิดนี่ท่านมาทำอะไรที่นี่มาขอทานหรือไงเราไม่เคยแจกจ่ายอะไรให้ใครง่ายๆหรอกไปซะเปล่าครับผมไม่ได้มาขอทานแต่ผมได้ยินมาว่าลูกสาวของผมมาอยู่ที่นี่พอจะให้ผมเข้าไปดูสักหน่อยได้ไหมลูกสาวงั้นเด้อข้าไม่เคยเห็นหน้าแล้วก็ไม่รู้จักลูกสาวของเองไปซะอย่ามาเสียเวลาเลยโกศลไม่ยอมแพ้เขาคว้าภาพวาดหน้าตาลูกสาวออกมาจากย่ามยื่นให้เศรษฐีนั้นดูลูกสาวผมหน้าตาเป็นอย่างนี้ชื่อว่าดอกแก้วช่วยดูทีเถอะครับว่าเคยเห็นหรือเปล่าเศรษฐีจ้องมองภาพวาดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็สายหน้าเบาๆก่อนจะตอบปฏิเสธว่าไม่เคยเห็นแล้วก็ปิดประตูลงอย่างแรงทิ้งให้โกศลยืนเซ่ออยู่ตรงนั้นความผิดหวังเล่นปราดเข้ามาในใจจู่ๆเสียงของใครบางคนก็ดังขึ้นจากด้านข้างโกศลหันไปมองเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังทำสวนอยู่ในบริเวณข้างๆบ้านคุณลุงครับ
ถ้าคุณลุงกำลังตามหาลูกสาวผมว่าคุณลุงมาถูกที่แล้วล่ะครับอะไรนะงั้นลูกสาวของข้าก็อยู่ที่บ้านนี้จริงๆใช่ไหมรู้ได้ยังไงบอกข้าทีเถอะก็วันก่อนผมเห็นเศรษฐีกลับมาที่บ้านพร้อมกับเด็กสาวคนหนึ่งพอถามเศรษฐีว่าเป็นญาติหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่ยอมตอบสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าไปในบ้านเด็ดขาดทำท่าลึกลับน่าสงสัยมากเลยโกศลฟังแล้วก็หัวใจเต้นรัวจับความรู้สึกได้ว่าต้องใช่ดอกแก้วแน่ๆเขาขอบคุณคนสวนก่อนจะหยิบตะเกียงออกมาจากย่ามแต่ก็แปลกใจตะเกียงที่เคยเปล่งประกายแสงวิบวับตอนนี้กลับไร้ประกายใดๆไม่ว่าจะลูบคลำหรือขัดถูมันก็ไม่ยอมส่องแสงขึ้นมาเหมือนก่อนราวกับพลังของมันจางหายหมดสิ้นทำไมเป็นอย่างนี้นะหรือว่าเพราะข้าอยู่ใกล้ความจริงมากเกินไปตะเกียงถึงไม่จำเป็นต้องนำทางอีกต่อไปเขาถอนหายใจมองผ่านรั้วที่ล้อมรอบตัวบ้านอีกครั้งคราวนี้สังเกตเห็นหน้าต่างบานหนึ่งเปิดอยู่และมีเพียงเสียงเพลงดังแว่วมาจากในนั้นเสียงนั้นช่างคุ้นหูเหลือเกินดอกแก้วนั่นลูกข้าจริงๆด้วยในที่สุดเราก็ได้เจอกันโกศลรีบวิ่งไปที่หน้าต่างพยายามเขย่งเท้ามองข้ามรั้วเข้าไปและภาพที่ได้เห็นก็ทำเอาแทบน้ำตาไหลดอกแก้วลูกสาวสุดที่รักกำลังนั่งถักผ้าอยู่ที่ระเบียงดูสบายใจไม่มีท่าทีอึดอัดใดๆโกศลมองด้วยความตื้นตันก่อนจะส่งเสียงเรียกลูกสาวดอกแก้วดอกแก้วลูกนี่พ่อเองหันมามองพ่อหน่อยตั้งหลายวันแล้วที่พ่อตามหาลูกหันมาทางนี้หน่อยลูกเอ้ยแต่เหมือนดอกแก้วจะไม่ได้ยินเธอยังคงก้มหน้าก้มตาถักผ้าต่อไปไม่มีทีท่าว่าจะหันมามองเลยโกศลพยายามส่งเสียงเรียกอีกครั้งแต่ก็ไร้ผลความสงสัยผุดขึ้นในใจทันทีทำไมลูกถึงไม่ยอมมองข้าหรือว่าลูกไม่อยากกลับไปอยู่กับข้าแล้ววินาทีนั้นตะเกียงในมือของโกศลก็ปล่อยแสงระยิบระยับสว่างวาบขึ้นมาชั่วขณะหนึ่งเหมือนกำลังจะบอกอะไรบางอย่างแต่จู่ๆประตูด้านหลังระเบียงก็ถูกเปิดออกเศรษฐีก้าวเข้ามาหาลูกสาวของเขาและจูงมือเธอลุกขึ้นนำตัวเธอเข้าไปในบ้านอย่างรวดเร็วเดี๋ยวจะพาลูกข้าไปไหนดอกแก้วพ่ออยู่นี่เขาพยายามจะปีนรั้วแต่ถูกไม้หนามบาดมือจนเลือดไหลจำใจต้องหยุดเสียงฝีเท้าและเสียงปิดประตูลงดังมาจากบ้านเศรษฐีความหวังที่จะได้พบลูกอีกครั้งก็ค่อยๆจางลงไม่นะลูกพ่อรอเจ้ามานานพ่อจะไม่ยอมไปไหนจนกว่าจะได้พาเจ้ากลับบ้านด้วยโกศลนั่งคิดอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะตัดสินใจเอาวะในเมื่อเศรษฐีไม่ยอมคุยกับข้าดีๆงั้นคืนนี้ข้าจะแอบเข้าไปในบ้านเองจะคุยกับลูกให้รู้เรื่องไม่ว่าจะยังไงก็ต้องเอาตัวกลับบ้านให้ได้เมื่อโกศลมาถึงบ้านของเศรษฐีก็รู้สึกประหลาดใจกับความใหญ่โตและหรูหราของที่นี่มันช่างแตกต่างจากกระท่อมเล็กๆของเขาราวฟ้ากับดินโกศลเดินไปกดกริ่งที่หน้าประตูบ้านรออยู่สักพักก็มีหญิงรับใช้คนหนึ่งออกมาเปิดประตูขอโทษครับผมชื่อโกศลได้ยินมาว่าลูกสาวของผมมาอยู่ที่นี่ขออนุญาตเข้าไปพบหน่อยได้ไหมครับหญิงรับใช้มองโกศลตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงไม่เป็นมิตรนักคุณเป็นใครกันมาหาใครที่นี่คุณท่านไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาหรอกนะถ้าไม่ได้นัดล่วงหน้าผมเป็นพ่อของดอกแก้วแต่ยินมาว่าเธอมาทำงานอยู่ที่นี่กรุณาให้ผมได้เจอลูกสาวสักครั้งเถอะครับแต่หญิงรับใช้กลับปิดประตูใส่โกศลอย่างไม่ใยดีทิ้งให้เขายืนงงอยู่หน้าประตูได้แต่ถอนหายใจยาวแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ยอมแพ้เขาเดินอ้อมไปทางด้านหลังของบ้านและแอบปีนกำแพงเข้าไปอย่างเงียบๆลูกสาวของข้าอยู่ในนี้แน่
ข้าจะไปตามหาให้เจอเขาย่องไปตามทางเดินในสวนผ่านสระน้ำและแปลงดอกไม้นานาพันธุ์มาหยุดอยู่ที่ศาลาไม้แห่งหนึ่งซึ่งมีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังนั่งพูดคุยกันโกศลรีบหลบไปด้านหลังของศาลาเมื่อเห็นว่ามีคนอื่นแอบฟังบทสนทนาของทั้งคู่งานเมื่อคืนเป็นไงบ้างจ๊ะหนูดูสดใสมากเลยนะก็ดีค่ะได้เจอลูกค้าใหม่ๆหลายคนพอใจกับบริการของหนูมากเลยล่ะค่ะงั้นก็ดีสินะแล้วอย่าลืมอีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะมีงานใหญ่หนูต้องเตรียมตัวให้ดีแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยล่ะไม่ต้องห่วงหรอกค่ะหนูรู้ว่าหนูต้องทำอะไรเศรษฐีอย่างคุณจ้างหนูมาก็เพื่องานพวกนี้อยู่แล้วหนูจะไม่ทำให้คุณผิดหวังหรอกค่ะโกศลฟังอย่างตกตะลึงเสียงนั้นเหมือนเสียงลูกสาวจนน่ากลัวแต่สิ่งที่ได้ยินมันสวนทางกับความเชื่อดอกแก้วลูกสาวตัวน้อยของเขานะหรือจะมาพูดจาแบบนี้โกศลย่องเข้าไปใกล้ขึ้นจนมองเห็นใบหน้าของหญิงสาวคนนั้นได้ถนัดตานี่มันดอกแก้วนี่นะดอกแก้วลูกพ่อไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยทำไมลูกถึงเป็นแบบนี้ไปได้โกศลตะโกนออกมาอย่างลืมตัวทางดอกแก้วและเศรษฐีชะงักหันมามองทางต้นเสียงพ่อมาได้ยังไงแล้วมาทำอะไรที่นี่จ๊ะนี่มันอะไรกันใครให้แกเข้ามารู้ไหมว่าที่นี่เป็นที่ส่วนตัวโกศลโผล่ออกมาจากมุมมืดสีหน้าเคร่งขรึมสับสนปนเศร้าก่อนจะบอกกับลูกสาวว่าดอกแก้วลูกพ่อทำไมลูกถึงมาอยู่ที่นี่ได้แล้วที่พูดเมื่อกี้มันเรื่องอะไรกันพ่อไม่อยากจะเชื่อเลยดอกแก้วก้มหน้างุดไม่กล้าสบสายตาพ่อของตัวเองเธอรู้ดีว่าสิ่งที่ทำไปมันไม่ใช่เรื่องที่พ่อจะยอมรับได้หนูขอโทษนะคะพ่อแต่หนูจำเป็นต้องทำแบบนี้หนูอยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมอยากให้พ่อกับแม่สบายที่นี่หนูได้เงินเยอะกว่าที่อื่นๆอีกนะพ่อไม่เข้าใจพ่อกับแม่เลี้ยงลูกมาก็ดีนะทำไมลูกถึงได้คิดแบบนี้ใช่ว่าเงินทองมันจะซื้อได้ทุกอย่างศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจของตัวเองต่างหากที่สำคัญแต่ความจริงมันก็เป็นแบบนี้แล้วนี่คะพ่อช่วยยอมรับความจริงเถอะนะคะอย่าทำให้มันยากไปกว่านี้เลยอย่ามายุ่งกับลูกสาวผมนะไม่งั้นผมจะเรียกตำรวจมาจับเดี๋ยวนี้เลยโกศลมองหน้าลูกสาวกับเศรษฐีสลับไปมาเศรษฐีนั้นมาขี้ตู่ว่าดอกแก้วเป็นลูกสาวของเขาได้ยังไงเขาสับสนและเจ็บปวดเหลือเกินเขารู้สึกว่าราวกับโลกทั้งใบของเขากำลังจะถล่มทลายความจริงมันช่างเจ็บปวดเหลือเกินแต่ในใจลึกๆเขารู้ดีว่าสิ่งที่ลูกสาวพูดมันคือความจริงที่ต้องยอมรับหลังจากนั้นโกศลก็พละจากบ้านของเศรษฐีทิ้งความสับสนปนเศร้าเอาไว้ข้างหลังเขารู้แล้วว่าบางครั้งความจริงก็เจ็บปวดแต่การไม่ยอมรับก็ไม่ใช่ทางออกเช่นกันสิ่งที่ตะเกียงวิเศษของเขาบอกก็คือต้องเผชิญหน้ากับความจริงต่อให้มันต้องเจ็บปวดแค่ไหนก็ตามเพราะนั่นคือส่วนหนึ่งของชีวิตโกศลเดินออกมามองดูตะเกียงในมือรู้สึกขอบคุณผู้พิทักษ์ที่ได้ให้คำแนะนำเขาตลอดการเดินทางครั้งนี้ทำให้เขาได้เรียนรู้และเติบโตถึงเวลาที่เขาต้องเดินทางต่อไปบนเส้นทางของตัวเองโดยมีคำสอนจากตะเกียงเป็นเครื่องนำทางของชีวิตได้เวลากลับบ้านแล้วกลับไปหาแม่ของลูกให้แม่ได้รู้ความจริงบ้างถึงจะเจ็บปวดแต่เราก็จะเผชิญมันไปด้วยกันเขามุ่งหน้าออกจากเมืองใหญ่ไปตามเส้นทางสายเดิมที่เขาได้จากมาแต่คราวนี้หัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยบทเรียนและประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบที่เลือกเองโดยไม่หลบหนีความจริงอีกต่อไปโกศลเดินผ่านเส้นทางเดิมที่เคยผ่านมาผ่านหมู่บ้านเล็กๆและลำธารผ่านป่าเขาแต่คราวนี้เขามองทุกอย่างด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป
เพราะความเข้าใจในชีวิตที่มากขึ้นบทเรียนที่ได้รับทำให้เขาเข้าใจว่าการยอมรับความจริงเป็นสิ่งสำคัญต่อให้มันเจ็บปวดสักเพียงใดก็ตามเส้นทางชีวิตมันช่างคดเคี้ยวซับซ้อนยิ่งนักเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เราคาดไม่ถึงแต่เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญกับมันอย่างเข้มแข็งเมื่อเดินกลับถึงหมู่บ้านความคุ้นเคยเริ่มแว่วเข้ามาในความทรงจำทั้งกลิ่นอายของท้องทะเลเสียงคลื่นซัดฝั่งและบ้านเรือนที่เรียงรายอยู่ริมชายหาดในที่สุดก็ได้กลับมาถึงบ้านเสียทีรู้สึกเหมือนออกจากบ้านไปตั้งนานทั้งที่จริงแล้วก็ไม่กี่วันเองเขามาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านโกศลเห็นภรรยาร้องไห้อยู่ที่นอกชานก็รีบวิ่งเข้าไปหาทันทีเป็นอะไรทำไมถึงร้องไห้พี่มาแล้วพี่หายไปไหนมาตั้งนานฉันนึกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่แล้วดอกแก้วล่ะพบลูกหรือเปล่าโกศลนั่งลงข้างเมียจับมือไว้สีหน้าเศร้าหมองพี่เจอดอกแก้วแล้วแต่ความจริงมันก็เจ็บปวดนักลูกของเราตัดสินใจเลือกทางเดินของตัวเองแล้วละอะไรนะพี่พูดเรื่องอะไรดอกแก้วทำไมถึงไม่กลับบ้านล่ะเกิดอะไรขึ้นกับลูกเรากันแน่โกศลเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ภรรยาฟังตั้งแต่ได้ตะเกียงวิเศษการออกตามหาลูกและความจริงที่ได้พบเจอภรรยาฟังจบก็ร้องไห้โฮออกมาไม่นะไม่จริงใช่ไหมลูกสาวเราทำไมต้องเป็นแบบนั้นด้วยข้าเสียใจเหลือเกินโกศลปลอบภรรยาไว้น้ำตาตัวเองก็คลอเบ้าเช่นกันพี่ก็เสียใจไม่น้อยเลยแต่เราคงเลือกแทนลูกไม่ได้ลูกโตพอที่จะรู้อะไรดีไม่ดีแล้วเราก็ได้แต่ภาวนาให้เขาปลอดภัยก่อนแล้วกันนะพี่พูดถูกเราคงบังคับลูกไม่ได้แต่ยอมรับความจริงถึงจะเจ็บปวดก็ตามทั้งสองกอดกันแน่นท่ามกลางสายลมและเสียงคลื่นที่ดังกระทบฝั่งเป็นภาพที่น่าเศร้าแต่มันเต็มไปด้วยความรักและความผูกพันของครอบครัวที่เหลืออยู่แม้จะไม่สมบูรณ์เหมือนเก่าแต่พวกเขาก็ยังมีกันและกันพร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความเข้าใจและเข้มแข็งขึ้นหลายเดือนผ่านไปโกศลและภรรยาก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเรียบง่ายทั้งคู่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเขาตั้งใจจะประกอบอาชีพชาวประมงอย่างสุจริตออกเรือหาปลาทุกเช้าส่วนภรรยาก็คอยทำอาหารไว้ให้วันหนึ่งขณะที่โกศลนั่งซ่อมอวนอยู่ที่หน้าบ้านเขาก็นึกถึงตะเกียงวิเศษที่เคยนำทางเขาไปตามหาความจริงโกศลเข้าไปหยิบมันออกมาจากลิ้นชักปัดฝุ่นออกอย่างทนุถนอมว่าแต่เจ้าตะเกียงนี่เราไม่ได้ใช้มานานแล้วนะหลังจากตามหาดอกแก้วเสร็จเจ้าก็เงียบไปเลยไม่ปรากฏตัวให้เห็นอีกเลยทันใดนั้นควันสีขาวก็พวยพุ่งออกมาจากตะเกียงก่อเกิดเป็นกลุ่มควันร่างของผู้พิทักษ์คนเดิมโกศลอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจข้ายังคงอยู่ในตะเกียงนี่แหละแต่เจ้าไม่ได้เรียกหาข้าก็เลยไม่อยากรบกวนว่าแต่ตอนนี้เจ้าเป็นยังไงบ้างโกศลข้าสบายดีครับพยายามใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่คิดมากรู้สึกเหมือนเป็นคนใหม่ไปเลยทุกวันนี้ภรรยาของข้าก็ค่อยๆปล่อยวางเรื่องดอกแก้วให้มากขึ้นปล่อยให้เขาใช้ชีวิตที่เขาเลือกเองแม้ในใจลึกๆยังคงห่วงใยเขาอยู่เจ้าโตขึ้นมากแล้วก็เปลี่ยนไปจริงๆจงจำไว้เสมอนะความจริงคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแม้ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดแต่เจ้าก็กล้าเผชิญกับมันเจ้าจะได้เรียนรู้และเติบโตกลายเป็นคนที่เข้มแข็งและมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ครับผมจะจำไว้ครับผู้พิทักษ์ยิ้มให้ก่อนจะค่อยๆจางหายเข้าไปในตะเกียงเหมือนเดิมโกศลวางตะเกียงลงในตู้บูชาอย่างเคารพ
หลายวันต่อมาเขาก็นั่งมองดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าอยู่ริมหาดภาพความทรงจำเมื่อวันวานก็ผุดขึ้นมาในห้วงคำหนึ่งทั้งช่วงเวลาดีๆกับครอบครัวและช่วงที่ยากลำบากเมื่อลูกสาวหายไปมันเป็นบทเรียนราคาแพงที่เขาต้องแลกมาด้วยน้ำตาและความทุกข์ระทมในขณะที่เขากำลังครุ่นคิดอยู่นั้นสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเงาคุ้นๆตาปรากฏขึ้นเขามองอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเองก่อนจะลุกพรวดขึ้นด้วยความยินดีและตื่นเต้นดอกแก้วลูกพ่อลูกจริงๆด้วยลูกกลับมาหาพ่อแล้วพ่อจ๋าหนูคิดถึงพ่อกับแม่จังเลยจ้าโกศลฟังแล้วก็ซาบซึ้งกอดลูกสาวไว้แน่นในใจก็ปลาบปลื้มดีใจที่ลูกได้กลับมาและเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นยินดีต้อนรับกลับบ้านนะลูกพ่อดีใจที่ลูกปลอดภัยและได้เรียนรู้เผชิญกับชีวิตมาเถอะไปหาแม่กันทุกคนคิดถึงลูกมากเลยนะพ่อลูกจูงมือกันเดินกลับเข้าไปในบ้านพร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งครอบครัวกลับมาอบอุ่นเหมือนเดิมหลังจากผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายความรักความจริงการให้อภัยคือสิ่งที่เยียวยาทุกสิ่งได้และนำพาพวกเขาไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเดิมวันเวลาผ่านไปหลายปีครอบครัวของโกศลก็ดำเนินชีวิตด้วยความสงบเรียบง่ายและเปลี่ยนไปด้วยความรักความอบอุ่นดอกแก้วเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่แข็งแกร่งเข้มแข็งพร้อมจะเผชิญโลกกว้างหลังจากวันนั้นโกศลก็ใช้ชีวิตที่เหลืออย่างเรียบง่ายและเต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่นเขาไม่ลืมความจริงที่ได้เรียนรู้จากตะเกียงวิเศษและนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต